ICAC คุณจางคะฉันขอลาออกกับเรเฉียนเรียบร้อยแล้วฉันบอกว่าญาติที่อเมริกาป่วยหนักต้องรีบบินกลับไป ไม่มีใครสงสัยฉันเลย เกือบไปแล้วจริงๆนะเธอไปทำเอกสารให้กลับเข้าทีมพอดีเลยงานนี้ทำได้ดีมากสุดยอด ขอบคุณค่ะ ส่วนจือเฟิงตอนสายมีอันตรายนายคุ้มครองเขาเต็มที่นายก็ทำได้ดีมาก มันเป็นหน้าที่ครับ ว้าวถ่อมตนจังเลย ถ้าเป็นคนอื่นนะ ไม่รู้จักใช้วิธีนี้ช่วยฉันแน่ บอกตรงๆนะ ถ้าไม่ได้คุณเนี่ยภารกิจจะล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ฉันโดนเรเฉียนจับได้แน่ แค่ทุบสัญญาณเตือนไฟไหม้เรื่องเล็กนิดเดียว คุณเก่งมากเลยค่ะ พอก่อนพ่อไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้น ถ้าฉันใช้คำวิเศษเยอะเกินไป กลัวคุณจะฟังไม่รู้เรื่องถ้าฉันพูดอะไรไปแล้วทำให้คุณอึดอัด ฉันก็ยินดีขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ เวลาพูดนะต้องดูสถานที่กับคำศัพท์ด้วย แต่นี่เรากำลังประชุมอยู่ ใครบอกคุณจางยิ้มฟันขาวเลยนะ ใครบอกประชุมต้องเคร่งขรึมนั่งนิ่งๆแล้ว เสี่ยวซานพูดถูกแล้ว ประชุมแบบสบายๆแฮปปี้ก็ได้ งั้นเราประชุมกันต่อนะ ผมไปเช็คที่ธนาคารแล้วในบัญชีบริษัทส่วนตัวของเรเฉียนมีเงิน2 ก้อนใหญ่เข้ามาภายใน2 วัน ตรงกับจำนวนที่ถ่ายคลิปมาได้ครับ เรเฉียนเลี่ยงผู้จัดติดต่อพ่อค้าเพชรโดยตรง ต่อรองกับลูกค้าเก็บส่วนต่างเอง แบบนี้เรียกว่าคอร์รัปชันชัด เขาละเมิดกฎหมายช่อโกงข้อที่ 9 กับกฎหมายลักทรัพย์ในข้อที่ 16 เอง ผู้จัดร่วมของงานยงหัวยินดีช่วยเราชี้ตัวเรเฉียน ๆ ถ้าทางหน่วยปราบปรามมีหลักฐานยื่นฟ้องเรเฉียนข้อหาค้าประเวณีด้วย จะดีมากเลยค่ะ มีอยู่เรื่องหนึ่งฉันขอเตือนสตินะ ฉันคุยกับหน่วยปราบปรามแล้ว ต้องรอให้พวกเขาปฏิบัติภารกิจก่อน แล้วถึงจะไปจับคนได้ พวกเขากลัวว่าเราเกะกะงานของพวกเขา ไม่ใช่ การันตีว่า2 หน่วยงานจับได้ขนาดขาเขา รับทราบ Can you hear me whispering your name? Do you feel me lying beside you? Even though we are apart, can you hear my beating heart? It's sending message to you. Oh, please don't go. Please don't go away. Please don't let you know. Can you hear me? ขอบคุณค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใครรับ สวยด้วยตราตรึงอยู่ในหัวใจ บรรยากาศก็ดี มากเลยไป อี ดี ก10 เพลงได้ไหมคะ ไปดูแมวดำน้ำทำกับข้าวที่ห้องเราไหม โอ้ยน่าสนนะ ชื่อเพลงค่ะ อ๋อเหรอ เอาเบียร์อีกครึ่งโหลขอบคุณค่ะ สั่งอีกเหรอ โอ้ไหวหรือเปล่าเนี่ย นี่นาย3 คนอ่อนจังเลย ไหนบอกว่าคอทองแดงไงอะฮะ คอทองแดงก็เหมือนได้เหมือนกันนะแม่คุณ นายคอทองแดงเหรอทำไมผู้หญิงคอแข็งได้ขนาดนี้ คืนนี้ ฉันเปิดหมวกเป็นครั้งแรก พวกนายต้องดื่มเป็นเพื่อนฉันสิ จริงไหม เออ ถ้าไม่ดื่มก็มาเล่นเกมกัน เกมอะไร อ๋อ พับแล้วเล่นเหนือใต้ออกตกกันไหมฮะ ฉันตัดสินใจเล่นเกมพูดความจริง อืม เกมพูดความ พูดความจริง ใช่ไหมพูดความจริงเหรอเธอในชีวิตนี้ คิดว่ามีเรื่องอะไร ที่น่าเศร้าที่สุด อืม ฉันมีความฝันนะ อืม ฉันน่ะอยากจะไปเยอรมัน ร่วมงานเทศกาลดนตรี เป็นงานนักดนตรีทั่วโลกจะไปเยอรมันกันตอนเดือน 7 ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีประเภทไหน ก็เล่นดนตรีด้วยกันได้ ร้องเพลงกัน ฉันก็อยากไปร่วมงาน ก็ไปสิ ใช่ ได้แค่ฝันน่ะเมื่อก่อนฉันต้องดูอาจารย์กับอาจารย์แม่ แต่ว่าตอนนี้ต้องดูแลไนท์คลับไปไม่ได้แล้วมาเล่นต่อ ตายฉันแล้ว เอาละฉันถามนะ อืม ทำบางอย่างกับอีฝัน บางอย่างที่ต้องเมาก่อนถึงจะทำได้ ฉันขอโทษอีฝัน ตอนเด็กๆ
ฉันน่ะเคยอยากติดต่อนาย แต่ข้อความที่นายให้ฉันโดนแม่เอาไปทิ้ง ฉันหายังไงก็ไม่เจอ หลังจากนั้นพี่ใหญ่ก็หายตัวไป ชีวิตวุ่นวายไปหมด เพราะฉันไม่ได้ตั้งใจไม่ติดต่อนาย ขอโทษนะ จิวซินหายไปเหรอทำไมอะ นี่หมุนเลยหมุนเลย ได้ ตานายแล้ว ถามมาเลย นายโกรธพวกเราหรือเปล่า ฉันเคยโกรธพอตึกถล่มฉันโทรหานาย ครอบครัวนายตัดสายฉันทิ้ง ฉันเคยโทรหานาย แต่เบอร์โทรเป็นเบอร์ว่างเปล่า ฉันไม่รู้ว่าจีฉิงอยู่ที่ไหน ตอนนั้นฉันเสียใจมาก สุดท้ายจนปัญญาจริงๆ ฉันต้องนอนข้างถนน แล้วก็เจอกับพวกจิโกโดนพวกมันรังแก โดนกระทืบตอนที่ฉันถูกพวกจิโกซ้อมปางตาย โชคดีจู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัว ช่วยไล่พวกจิโกไป จากนั้นเขารับเลี้ยงฉันไว้ด้วย เขาก็คือพ่อของฉันในวันนี้ เขาบอกว่า อยากอยู่บนโลกใบนี้เราต้องเข้มแข็ง อย่าให้ใครมารังแกอย่าให้ใครเหยียบย่ำพอโตขึ้นฉันก็เริ่มเข้าใจ พ่อคนนี้ดีต่อฉันมาก ดีต่อฉันโดยที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนั้น สูญเสียเพื่อนที่ดีเพื่อนบ้านที่น่ารัก อย่างพวกนาย แต่ว่าได้ครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ ก็ดีเหมือนกันนะ เอาละคนต่อไปนะนายต้องพูดความจริงนะ ถามมาได้เลย ทั้งชีวิตนี้นายเคยทำอะไรที่เลวร้ายที่สุด พูดความจริง เลวร้ายที่สุดนะอยู่ดีๆเล่นเกมนี้ ดื่มเบียร์บนโต๊ะให้หมดเลยแล้วกัน โอ้ขี้โกง เพื่อนเล นี่ วที่โกงนี่หวะ เล่นเกมกันไม่ได้บอกว่าให้ดื่มคนเดียวหมด ขี้โกงชะมั โต๊ะ ดเลย เอาโถ งั้นต้องสั่งอีก2 โหล ดื่ม ห้ามโกงนะ เชิญเชิญ ดื่ม นี่พี่สาวต้องรออีกนานไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้ เดี๋ยวฉันก็เจอลูกชายแล้ว ฉันจะขอเงินลูกให้เอง ลีลาอยู่นั่นแหละ อย่าเอาแต่เร่งได้ไหม เอ๊ะ นั่นไง ฮะ ลูกฉันมาแล้ว อ๋อ นี่ มาแล้วเหรอ จือเฟิงจือเฟิง แป๊บนึงนะ มีอะไรเหรอแม่ โถเอ้ย แม่ทิ้งขยะ ประตูมันปิดเอง ไม่มีอะไรติดตัวเลย ไม่มีมือถือไม่มีเงินด้วย นี่จ่ายมา120รอตั้งนานแล้วเนี่ย ฉันมีเงินสดค่ะเอาไปเลย โอ้เสียเว ขอ ลา โทษนะครับ แม่กูเหรอ ใช่แล้ว เดี๋ยวคืนให้นะ ค่ะ ผมขอขึ้นไปกุญแจให้แม่ก่อนนะ จ้ะ งั้นรบกวนเธอดูแลแม่ฉันหน่อยเขาช่างถามนะระวังตัวด้วย อ๋อ สบายมาก สวัสดีค่ะคุณป้า จ้า ตรงนี้แดดแรง ฉันพาไปนั่งข้างใน อ๋อ ดีทางนี้ค่ะคุณป้า คุณป้าเคยมาไหมคะ ไม่เคยอะฮะ หัวหน้าลั่วอยู่ที่นี่ตั้งนานไม่เคยพาป้ามาเลยเหรอ อ๋อ มาค่ะ นั่งตรงนี้เลยค่ะ อ๋อ ได้ ป้าไม่ต้องอายนะคะ ฉันก็ลืมกุญแจขังตัวเองอยู่ข้างนอกเรื่อยแหละ ซุ่มซ่ามจริง ๆ เลยฉันเนี่ย ป้าหนาวเหรอคะใส่เสื้อของฉันสิขอบใจนะ โอ้โห เอาใจเก่งจัง หน้าตาก็สวย เธอชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อหลีเสี่ยวซานค่ะ ป้าเรียกฉันเสี่ยวซานก็ได้ อ๋อ เสี่ยวซานโทษทีนะ ป้าอยากได้เบอร์โทรเธอหน่อย โอ้คุณป้า คุณป้าสนใจฉันเร็วจังเลยนะคะ ไม่ใช่ แค่คิดว่าเดี๋ยวป้าต้องใส่เสื้อเธอกลับบ้านป้าตั้งใจว่าถ้าซักแล้ว ค่อยเอามาคืนให้อ๋ออีกอย่างพวกเราคุยกันถูกคอดี ว่างๆจะนัดเธอออกมาคุยเล่นด้วยได้ใช่ไหม ได้เลยค่ะงั้นว่ามาเลย ฉันจำได้เบอร์อะไรนะ คุณจางกลุ้มใจอะไรครับ ฮะอ๋อ กลุ้มใจเรื่องอะไรครับ พ่อฉันโรคอัลไซเมอร์หนักขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นใคร2 วันก่อนเขาปรักปรำพี่เลี้ยงที่ดูแลเขามานานมากว่าขโมยนาฬิกา พี่เลี้ยงโกรธจนลาออก ไม่มีใครขโมยนาฬิกาเขาหรอก เพราะฉันเจอมันอยู่ในซอกโซฟาปวดหัวไม่รู้จะทำยังไงดี ขอโทษทีนะฮัลโหลครับฮะอ๋อเอาอย่างนี้นะ ผมขอเวลาหน่อย เดี๋ยวผมจะกลับไปจัดการให้ เรื่องของคุณลุงเหรอ คุณเคยคิดบ้างไหมว่าบางครั้งบางที คุณจัดการดีเกินไป หมายความว่าไง คุณลุงเกษียณตั้งนานแล้ว บางทีผมก็ได้ยินเจ้าหน้าที่พูดถึงผลงานของคุณลุงนะ ถึงแม้ว่าคนแก่ยิ่งแก่ก็ยิ่งเหมือนเด็ก แต่ว่าคุณลุงเคยมีผลงานเยอะ เขาคงไม่อยากให้ตัวเองกลายเป็นเด็ก หรือคนพิการที่ต้องมีคนคอยดูแล อย่าดูแลเขาเพราะคิดว่าเป็นเด็ก เหลือศักดิ์ศรีให้เขาบ้าง ลองดูอาจจะได้ผลนะ คุณจางคะ วันนี้ลุงจางแปลกๆ ฉันไม่เคยเห็นเขาเงียบแบบนี้มาก่อน เขาวาดภาพทั้งวันแล้ว ไม่ยอมกินข้าวสักคำเลยค่ะ เมื่อกี้บอกด้วยว่าคืนนี้ต้องทำโอ ไม่กินอะไรทั้งวันเลยเหรอ ไม่กินเลยค่ะ รบกวนพี่ช่วยทำอาหารให้หน่อย อ๋อ ได้ค่ะ ได้ ขอบคุณมาก พ่อ หิวไหมครับ กินอะไรหน่อยไหม หัวหน้าลูกน้องหิวแล้ว กินข้าวก่อนไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย นายนั่งลง นั่งลง อ๋อ มองหน้าฉัน มองทางนู้น หันมาอีกหน่อย อยู่นิ่ง หัวหน้า บอกหน่อยได้ไหมว่าวาดใครอยู่ล่ะ ๆ มีหลักฐานฟ้องเขาแล้วก็จริง แต่ฉันคิดว่าคดีนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เสียดายที่ฉันยังสืบไม่ได้ ปล่อยให้เขาหนีไปซะก่อน ผมรู้จักเพื่อนที่เป็นตำรวจ ให้ผมโทรไปหาเขาสเก็ตภาพในคอมไหมครับ ฉันขอคิดคนเดียวก่อน นายออกไปก่อนนะ รับทราบ เจ๊ชิง ฉันรู้ว่าเธออยากไปเทศกาลดนตรีที่เยอรมันสารฝันของเธอ แต่เป็นเพราะอาจารย์กับอาจารย์แม่ก็เลยไปไม่ได้ วันนี้ฉันพาเธอมาฝืนๆไปก่อน ถือซะว่าอยู่ที่เยอรมันก็แล้วกัน นั่งสิ เจ๊ชิง ประสบการณ์ของเราสองคนคล้ายกันมากทำให้ฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอ ฉันอยากให้เธอไปล่าฝันต่อ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลดนตรี หรือเปิดหมวกร้องเพลง มันทำให้เธอมีความสุขมาก ฉันจำได้เธอเคยบอกว่าเธออยากจะแต่งเพลง เพลงนี้จะช่วยทำให้เธอสมหวัง ฉันรอเธอร้องให้ฟังนะ แต่ฉันสัญญา สักวันหนึ่งฉันจะพาเธอไปเยอรมัน ไปร่วมงานเทศกาลดนตรีขนาดใหญ่ๆเลย โอเค
ขอบใจนะอีฝัน ขอบใจนะ ที่มาเป็นเพื่อนฉัน รับปากแล้วก็ต้องทำให้ได้ พวกนายเดินชมเองได้เลยนะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็ได้ ครับ ขอบคุณ จะไม่ ค ร รั อบ ผู้ใหญ่ คนอื่น ขอบคุณค ข รั อ บบ คุณครับ นี่ มากันแล้วเหรอ เอ้ย ครูใหญ่เหรอ หน้าไม่เปลี่ยนเลย จริงหรือเปล่า ครูใหญ่บอกว่ารั้วด้านนอกเพิ่งทาสีเสร็จ แต่ว่าด้านในตกแต่งจนจำไม่ได้เลย อืม ยังใหม่อยู่เลยรื้อซะแล้วเสียดายของ อ๋อ นี่ พวกนายจำได้ไหม ตอนเด็กๆ พักเที่ยง เรามาเล่นบอลกันตรงนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งนายเล่นแพ้ แล้วนายก็เตะบอลอัดใส่เสาอะ จำได้สิเตะจนเจ็บนิ้วโป้ง แต่พวกนายสนใจแต่เสา ไหนเสาเป็นอะไรหรือเป ใช่ ล่า เลย เสาต้นนี้เหรอ จริงด้วยชอบแล้วหรือยังนะ ตั้งกี่ปีแล้วพวกนายยัง เราไปเอาบอลมาเล่นกันดีกว่าไปเถอะ นิ้วยังเบี้ยวอยู่ไหม มีบอลด้วย โอ้ ฮะทำไม จะตายแน่ อะไร มาเลยมาเลย ฮะนี่ เออ อย่านะ ส่งมาส่งมา เอ้ยคืนนี้หลับปุ๋ยแน่เลยอะ หลับได้ก็ดี ฉันกลัวเธอนอนไม่หลับ ช่วงนี้นอนไม่หลับเหรอ นั่นสิ นี่ ดูถุงใต้ตาก็รู้แล้ว บูลลี่นี่ ชอบเอาข้อเสียของผู้หญิงมาพูด จือเฟิงไม่เคยพูดเลยเนอะ ฮะ ขอดูหน่อย โอ้โห ดู ไม่ใช่แค่ถุงใต้ตา เป็นวิแพนด้า ไหน แล้วเนี่ย ไหนดูหน่อยสิ มีขี้ตาด้ พ วย อ นะ ได้แล้วรีบไปอาบ ฉันไม่ได้ น้ำหา หรอก ข้าว เธอ กิน นะ หิ รู้ ว หรือ จะ ยัง ตายอยู่แล้วเนี่ยไป ได้ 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 เร็วเลย ได้ โอ้ย เฮ้ย มีอะไร อย่าไปยุ่งนะ ตำรวจ เฮ้ย ทำไมตีกัน นี่คุณเป็นไงบ้าง คุณตำรวจครับสองคนนี้รุมผมครับ ได้ เดี๋ยวมาสอบปากคำที่สอนอเลยนะ พวกคุณก็ต้องไปด้วย ผู้ชายฝัน เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่ค่ายาของนาย รับไปแล้ว กลับไปพักผ่อนที่บ้าน คุณตำรวจครับ ผมไม่เอาเรื่องแล้ว ทำตัวให้ฉลาดหน่อยนะ นี่พวกนายออกไปเลย ครับผม นายปล่อยไปแบบนี้ไม่ค่อยจะดีนะ เราเห็นคนถูกซ้อมขนาดนั้น ช่วยค่ารักษาเขาหน่อย ผิดตรงไหนเหรอ ค่ารักษาหรือว่าค่าปิดปาก ไม่ต้องคิดที่มันซับซ้อนขนาดนั้น ผ่อนคลายบ้าง พวกนายเลิกงานแล้ว พวกเขาเรียกนายคุณชายฝัน พนักงานที่นี่เป็นคนของเหรียญซิงใช่ไหม ฟิตเนสของพ่อบุญธรรมนายละสิ การกระทำของนายไม่ต่างอะไรกับมาเฟียเลย ต่อให้ฟิตเนสนี้เป็นของพ่อบุญธรรม และมันบ่งบอกถึงอะไร ไม่ได้หมายความว่าจะจ้างคนมาซ้อมผู้ชายคนนั้น นายเอาเงินปิดปากเขา ไม่ต่างอะไรกับร่วมกระทำผิด อย่าคิดว่าใครๆก็เหมือนพวกนาย เน้นผิดถูกเป็นอันดับแรก เมื่อกี้ฉันก็แค่ให้สิ่งที่ลูกความของฉันต้องการ นายก็เห็นเนี่ยฉันไม่ได้บังคับให้เขารับเช็คนะ บนโลกนี้ไม่ได้มีแต่เงิน ยังมีความยุติธรรม พวกนายไม่เข้าใจคำว่ายุติธรรม ถ้าเงินกับความยุติธรรมสวนทางกัน ก็ไม่ต้องไกลเกลี่ยกันนอกศาลแล้วล่ะฉันก็แค่ใช้วิธีไกลเกลี่ยให้มันจบๆไป ถ้านายคิดว่าฉันแก้ปัญหาผิดวิธีนายจะไปสอบถามคนที่รับเช็คของฉัน ผู้ชายคนนั้นซึ่งไม่ใช่ฉัน โอเค พอ นายเป็นทนายใหญ่ฝีปากเก่งกล้าฉันผู้สู้ไม่ไหว ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนของฉัน ถึงกลายเป็นคนที่คิดแบบนี้ งั้นนายบอกหน่อย20 ปีแล้ว นายเปลี่ยนไหมนายล่ะ ตอนเด็กๆนายเป็นพวกต่อต้านทำไมถึงเป็นตำรวจ ก็เพราะเปลี่ยนแปลงไง แล้วกลับไปเป็นเหมือนตอนเด็กๆไม่ได้ ไม่มีความคิดของตัวเองก็ต้องให้คนอื่นช่วย ที่จริงวันนี้พวกนายเห็นฉันมีความสามารถช่วยคนอื่นควรจะดีใจแทนฉันไหม นายประสบความสำเร็จ เราดีใจแทนนายจริง ๆ แต่เราไม่อยากให้นายถลำลึกไปมากกว่านี้ เข้าใจไหม เข้าใจ พวกเราหวังดีต่อเรื่องนี้เหมือนกัน เ
พียงแต่จุดยืนกับมุมมองมันต่างกัน แต่ฉันไม่อยากให้พวกนายเห็นแต่ประวัติของพ่อบุญธรรมจนมีอคติต่อฉัน มองฉันในแง่ร้ายยุติธรรมหน่อยได้ไหม ไนท์คลับเฟิงหัว เอาเมยเอาไปแบ่งกับเพื่อนเลยนะ เฮ้ย ฮะ นี่ไม่เอา ไม่ต้องเกรงใจหรอก โถ่ เอาไปแบ่งกัน เอาไปเลยทำไมไม่เอาล่ะ อ๋อนี่เฮ้ยเธอมาพอดีเลย เขายัดเงินให้ฉันน่ะทำไมคะ โอ้ ลุงหง เธอมาพอดีเลย ฉันอยากให้เงินอาเมยกับเพื่อนๆของเขาสักหน่อย แต่ว่าเขาไม่รับไว้ไม่ให้เกียรติฉันเลยอ่ะไปให้พวกเขาหน่อยนะ ไม่ต้องหรอก ลุงเป็น VVIP ของเรา แค่มาฟังเพลงฉันก็ดีใจแย่แล้วเอาขึ้นไป โอ้ยอีกคนแล้วนะเนี่ย เอาไปเถอะค่ะ แม่เธอเนี่ยนะ เธอนี่มันจ ลุงเอา ริงๆ กลับไป เลย เถอะถือซะว่าฉันเลี้ยงน้ำชาลุงแล้วกัน เออ อ้าวมาแล้วเหรอ ใช่แล้วฉันไปชวนเธอไปกิน ได้ ข้าวด้วย เอาเพื่อนเธอละ ใช่ค่ะ ทำงานอะไร รับราชการเนี่ย อ่า โอ้โห เยี่ยมเลย ร้านอาหารไหจริง มีอะไรเหรอ มีอะไรก็บอกฉันได้ ฉันเก็บความลับเก่ง ฉันรู้สึกว่าตัวเอง เห็นแก่ตัวจอมปลอม อยู่ดีๆทำไมคิดแบบนี้ หลายปีมานี้ ฉันบอกตัวเองไว้ว่า พี่ใหญ่จะไม่ตาย แต่ที่ไหนได้ตอนสอบ ICAC แม่บอกว่ากลัวสอบสัมมโนครัวจะวุ่นวาย ก็เลยให้ฉันทำใบมรณะให้พี่ใหญ่ ตำรวจจะได้สรุปคดี ตอนนั้นฉันทำตามที่แม่บอก แบบว่าที่ร้ายแรงสุดคือ แค่อาชีพทำให้ฉันตัดใจตามหาพี่ใหญ่ แบบนี้ไม่เห็นแก่ตัวเหรอ ฉันรู้ในใจนายน่ะ ICAC มันไม่ได้เป็นแค่อาชีพเท่านั้น ฉันรู้ว่านายคิดว่าตัวเองทิ้งพี่จือซิน แต่ว่านายอย่าโทษใครเลย รวมทั้งตัวนายเองด้วย แล้วเธอคิดว่าพี่ฉัน ยังมีชีวิตไหม ๆ คุณเข้าร่วมกลุ่มไลน์ห้าสหายเหวินเต๋อ ถ้าฉันเจอพี่จือซิน ฉันจะรีบดึงเขาเข้ากลุ่มไลน์ของเราเลยหึเป็นอะไรซาบซึ้งเหรอ ฉันมีไหลให้นายพักพิงได้นะหึเอามา บ้าใหญ่แล้ว ชนหน่อย อืมโอ๊ยไม่เย็นไม่อร่อย อย่าดื่มเยอะ โอ้มินก็เป็นชาวจีนพ้นทะเลที่เกิดในฟิลิปปินส์จริง นี่คือสูติบัตรที่ฟิลิปปินส์ส่วนนี่ใบรับรองเรียนประถมที่มะนิลา โอเค ผมจะเอาข้อมูลกลับไปศึกษา อ๋อได้ครับ แล้วก็ผมจะจ้างวานคุณตามหาคนคนหนึ่ง เขาชื่อลั่วจือซินครั้งสุดท้ายที่ปรากฏตัวคือปี 1997 ในเมืองเจนหนีซีหวน ผมเข้าใจ หายตัวไปหลายปีแล้ว โอกาสหาเจอยากมาก แต่แค่อยากลองใช้หลาย ๆ วิธีเผื่อมีปาฏิหาริย์ เอาอย่างนี้นะ เรามีกฎของเรา เราไม่กินเงินลูกค้าฟรีๆถ้าคุณไม่รังเกียจให้ข้อมูลผมอีกหน่อย ผมจะปรึกษาเพื่อนร่วมงานก่อนแล้วค่อยตอบคุณ ครับ ขอบคุณมาก ต่อให้เราตามหาไม่เจอ คุณลั่วก็อย่าเพิ่งเลิกล้ม เราทำงานมาหลายปี เคยเห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ยินดีต้อนรับคุณจั่ว พิ ลื่ ธี อ ปิด เซิง งาน ค่ะ โชว์สินค้ายงหัวครั้งที่ โอ้โห งานโชว์สินค้ายงหัวจัดขึ้นติดต่อกัน 2 อาทิตย์ มาถึงวันนี้ถึงคราวที่ต้องปิดตัวลง ผมเป็นตัวแทนผู้จัด กรุ๊ปถิงหุยขอขอบคุณผู้ช่วยจัดงานผู้ค้า และแขกผู้มีเกียรติที่มาจากทั่วทุกมุมโลก ผมรู้สึกซาบซึ้งใจมาก อ๋อดีครับดีดีดี ผมตั้งใจรอคอย งานโชว์ยงหัวครั้งต่อไปจะงดงามสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าครั้งนี้
ชนเลยครับ ชนเลย เชิญดื่ม เริ่มมา ดื่มครับ ดื่ม The Lightning Group, Wow Asia Holdings Limited. การแสดงต่อจากนี้เตรียมพร้อมหรือยัง พร้อมหมดแล้ว ค่อยๆขึ้นไปทีละคน ขอเตือนหน่อยนะ รถใหม่ของฉันอาทิตย์หน้าต้องจ่ายมัดจ ไม่ต้องห่วง เสร็จงานวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะโอนเงินทั้งหมดให้นาย อดใจหน่อย ำแต่ดูเขาสิ คิดว่าตัวเองเป็นพระเอกจริง ๆ ฉันอยากเอาให้น่วมเลย ไม่งั้น ไม่สะใจว่า อย่าไปยุ่งกับเขา เพราะเขาเป็นนายทุนของเราเนี่ย ก็ถูก เอาละไปทำงานเถอะ ได้ ใช่ ฮัลโหลไบรอัน ทางนู้นเป็นยังไงบ้าง รอพวกเขาอยู่ไง แล้วกล้องล่ะติดตั้งหรือยัง เอ้ย ติดตั้งเสร็จแล้วเช็คแล้วด้วย เสร็จงานนี้แล้ว เอาคลิปไปขายหาเงินอีกก้อน ว้าวร่วมงานกันเป็นครั้งแรก แต่ราบรื่นไปหมด ถ้ามีโอกาสหน้าร่วมงานกันใหม่นะ มันแน่อยู่แล้ว นี่ มาแล้ว แค่นี้นะ ไงฮัลโหล สวัสดี นี่คือไบรอันเฉินคู่หูจัดปาร์ตี้ ส่วนคนนี้จัสติน ไฮจัส ยิ ติ น น ดีที่ได้รู้จัก รับรองว่าคืนนี้คุณจะพอใจ เชิญนั่ง ฝากดูแลก่อนนะ ฉันจะทยอยพาแขกมาทีละคน เอนจอยนะ โรงแรมหรูในฮ่องกง อาซวยอาซิลในงานเป็นยังไงบ้าง ในงานยังไม่เห็นมิแลนดาเอสเลย เห็นแต่เรเฉียน ค่อยๆพาออกไปทีละคน อาเจอทั้งนายล่ะ ในห้อง VIP ไม่เห็นมีรันด้าแอสทั้งคืนเลย ผมเห็นแต่เรเฉียน พาคนเข้าๆออกๆ ตอนนี้มี 7-8 คน ทั้งหมดเป็นผู้ชายทั้งนั้น แสดงว่าห้อง VIP คือจุดศูนย์รวม อาเจออีก 5 นาทีฉันรอนายที่ประตูหลังห้อง VIP อาซุยขึ้นไปดูชั้น 18 หน่อยมีการเคลื่อนไหวไหม รับทราบ เอาขิด ค่ะ ไปรอที่ห้อง ขอบคุณเจดา นี่ ไหนบอกว่าดินเนอร์ใต้แสงเทียนไง ทำไมต้องไปรอที่ห้องด้วยล่ะ อย่ามัวเล่น เจดาไม่ได้บอกอะไรฉันเลย ฉันรู้แค่ว่า คนที่นัดดูตัวกับฉันแซ่จัว แต่ได้เงินก็พอแล้วนะได้เงินเหรอ ได้เงินยังไงเหรอ อย่าอินโนเซนต์หน่อยเลย สมัยนี้ไม่นิยมชะ ไปกัน ค่ะ เจดา ฉันไม่ค่อยสบายค่ะ ไม่สบายขึ้นไปนอนพักเดี๋ยวก็หายแล้ว ตามมา ช่วยด้วย อยู่ไหน ฉันสังเกตพื้นที่ด้วย มีเด็กผู้หญิงที่ฉันอุปการะอยู่หรือเปล่าโจมผู้เสี่ยง ไอ้ไบรอัน ครับ เท่าแก่จัง สวัสดี ทำไมเพิ่งมาป่านนี้ เป็นไง สนใจคนไหนล่ะ ไม่สนใจเลยสักคนเหรอ งั้นไม่รอแล้ว มี นะ อะไรพิเศษไหม พวกเศรษฐีอยู่ได้ไม่นาน เต็มที่ 20 นาที ประมาณ 20 นาทีจะมีคนมารับ อ่ะสนุกเต็ม ไปแล้วไม่ ที่ กลับ เลย มา นะ เลย ไปกัน พาไปหาน้องกล้วยไม้เชิญเลย เท่าแกเชิญนั่งตรงนี้ เราจะไปที่ห้องพักแล้ว ฉันรู้ว่าอาเซียจะอยู่ที่นี่ ฝากดูแลหน่อย รับทราบ อืม ผู้กอง อืม ผมเจอเรื่องประหลาดด้วย จริงเหรอ ดีเลย ผมเห็นคีย์การ์ดโรงแรมลื่อเฉินหลายใบเลย นี่ ฉันจะตามดู ไม่ได้บอกฉันด้วยนะ รับทราบ โรงแรมลื่อเฉินเท่าแกเพิ่งมาครั้งแรกเหรอช่วงนี้งานยุ่งเหรอสิผมเป็นหุ้นของบริษัทคุณขึ้นไปเยอะเลย
อกันนะ ได้ เป็นไงเธอสวยจังเลย ทุกคนฟัง คนที่อยู่ในบาซิก้าจะย้ายมาที่โรงแรมข้างๆ พวกเขาทยอยเข้าห้องแล้ว เข้าห้องหมดทุกคนแล้วลงมือทันที อาเจอช่วยเฝ้าอยู่นั่นต่อ มีอะไรให้รีบแจ้งทุกคน รับทราบ ส่วนคนอื่นให้มาสแตนบายที่โรงแรมลื่นเฉินทันที เข้าใจไหม โอเคครับ พร้อมแล้วนะไฮ ใช่ เชิญค่ะ ขอบคุณ สาว คุณชอบสาวสวยคนไหน พอดีว่า ผมชอบทีละสอ ๆ ง ได้ค่ะ enjoy นะ โอเคโอเค แจ็คเค้กหมดแล้วเหรอ ไม่ต้องห่วง แขกได้กินเค้กทุกคนทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผู้กอง คนในห้อง VIP ไปหมดแล้ว เรเฉียนไม่เข้ามาอีกแล้ว สนใจคนไหนล่ะ นั่นเด็กห้องไหนห้องไหนไหน อ๋อ นี่ทางนี้ทางนี้น่าจะเป็นทางนี้นะ ถูกใจ พวกหน้าหม้ออยู่ที่ชั้น 8 ทุกคนฟังนะ มาปฏิบัติงานที่ชั้น รับทราบ ตำรวจฮ่องกง เราสงสัยว่าพวกคุณเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณี ตำรวจฮ่องกง เราสงสัยว่าพวกคุณเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณี 8 ตำรวจ เราสงสัยว่าพวกคุณเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีนางหนูอยู่ที่ไหน เปิดเครื่องได้แล้ว ผู้กอง หาจนทั่วแล้ว ไม่เห็นอาเซียเลย ไม่น่าจะแค่ชั้น 8 ชั้น 7 ก็อาจจะมี นี่ลุงเจียน เมื่อกี้มีคนหนึ่งขึ้นชั้น9สวยดีนะ นี่คุณนายไปชั้น 7 นะ โอเค โอเค มีอะไร ไปกับผม สำนักงานตำรวจฮ่องกง ห้องสอบปากคำ หลังจบปาร์ตี้ แขกทำอะไรกัน ผมไม่มีสิทธิ์ก้าวก่าย แล้วคืนนั้นทำไมคุณถึงพาพวกเขาเดินไปเดินมาในโรงแรม พวกเขาไม่รู้จักทางก็เลยถามผม ผมเป็น PR ของงาน มีหน้าที่ช่วยพวกเขา ผมมีฐานะอะไรในงานยงหัวเหรอ เป็นแขกไง แต่เราเห็นคุณเทคแคร์คนในโรงแรมทั้งคืน คุณก็เป็นแขกเหรอ เอ้ย ต้องขอโทษด้วยนะ ลืมไปนะ ผมเป็นทายาทกรุ๊ปเจ้าเฉียง หุ้นส่วนใหญ่ของโรงแรม ผมเป็นทั้งแขก เป็นทั้งเจ้าของ ความสัมพันธ์ซับซ้อนหน่อย แต่เขาไม่ผิดกฎหมายนะผู้หมวด ใช่ค่ะ ฉันซื่อปางเป็นทายาทของกรุ๊ปเจ้าเฉียง แต่ว่าไม่มีอำนาจสิทธิ์ขาดในกรุ๊ป ถ้าคุณถามว่าปกติแล้วเขาทำอะไร ก็ประเภทเที่ยวเตร่จีบหญิงแช่บาร์อ๋อถ้าใช้ภาษาที่ถูกต้องหน่อยน่าจะเป็นประเภทมั่วผู้หญิงนะคะ ฉันจัดคอร์สสอนเสริมสร้างบุคลิกภาพ มีสาวๆเดินเข้าออกกับฉัน แปลกมากเลยคะ ที่แปลกก็คือสาวๆที่เดินตามคุณสุดท้ายขึ้นไปอยู่บนเตียงกับผู้ชาย พวกคุณค้ากามใช่ไหม
ตำรวจสมัยนี้สืบคดีผ่านการมโนเหรอคะ หลักฐานก็ไม่มี คุณคงไม่คิดจะบอกฉันว่าคุณว่าใช่ มันก็ใช่เลยนะ คุณจัวครับ ตกใจเหรอครับ ไม่ได้ตกใจ แต่ว่าง่วงมากเลย นี่ดึกดื่นเที่ยงคืนโดนพวกคุณเรียกมา ผมยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไร หลังจากพิธีปิดงานโชว์ยงหัวแล้ว คุณไปที่ไหน ผมไปงานฉลองหลังเสร็จงาน ไม่นานผมก็กลับเลย กล้องวงจรปิดโรงแรมถ่ายติดคุณไปชั้น 9 คุณไปทำอะไร ผมขึ้นไปหาคน แล้วก็กลับออกไปเลย กล้องวงจรปิดโรงแรมถ่ายไม่ติดตอนที่คุณออกมา คุณไปทางไหนเหรอ ผมไม่รู้ว่าคุณพูดอะไร งานโชว์ยงหัวเป็นสัญลักษณ์ของกรุ๊ปถิงฮุย น้องชายผมเป็นผู้จัดหลัก ไม่มีทางอนุญาตให้ใครมาทำผิดกฎหมาย น้องชายคุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น ทางเรานอกจากสงสัยว่ามีการค้าประเวณีเกิดขึ้นยังต้องตรวจสอบคดีข่มขืนทารุณกรรมด้วย จากปากคำผู้เสียหายที่ให้มา คนที่ข่มขืนเธอแซ่จัวซุ่งจัวเล่อซึงได้ปรากฏตัวในงานฉลองคืนนี้ด้วย ปรากฏตัวในงานฉลองมีปัญหาตรงไหน อีกอย่างในฮ่องกงมีคนแซ่จัวตั้งหลายคนทำไมถึงมั่นใจว่าเป็นฝีมือของน้องชายผมตำรวจทำงานล่วงเกินไปหรือเปล่า ผู้บวชน่าจะรู้ดีหมิ่นประมาทมีโทษสูง พวกคุณควรสืบให้ดีก่อน คุณเหวยจี้หมิงอยู่ไหนคะ ผมเอง จนตอนนี้เขาก็ยังไม่ยอมพูดเลย พวกเราอยากช่วยเขาค่ะ แต่ว่าเขาไม่ยอมให้ใครแตะต้องเลย เข้าใจแล้ว ผมเข้าไปคุยกับเธอได้ไหม ได้ค่ะ ขอบคุณครับ ผู้กอง ฉันขอโทษ ผมขอคุยกับเธอหน่อย ค่ะ ฉันขอโทษ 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 อาเซีย ฉันขอ ฟัง โท ฉันพูด ษ นะฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวด ฉันรู้ว่าเธอเสียใจ ฉันขอโทษ ให้ฉันช่วยเธอนะ ให้ฉันพาเธอไปตรวจร่างกายดีไหม ให้ฉันช่วยเธอ โอเค ไม่จับแล้ว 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 อย่ายุ่งกับฉัน อย่าแตะต้องฉัน อย่านะ 突然又已一年，期望再會面舊朋友。就算心永未遙遠，但這刻渴望見。即使重聚再短，時光。